ฝั่งพม่านั้นคาสิโนฝั่งพม่าครับเขตพม่าฝั่งพม่าฝั่งพม่าครับคาสิโนโรงแรมของพม่าครับดูจะเงียบเหงาไม่มีคนเลยนะครับเงียบเหงามากท่าเรือเงียบเหงามากฝั่งพม่าสามเหลี่ยมทองคำนะครับฝั่งพม่าครับแต่ดูเงียบเหงาเศร้าส้อยเหลือเกินฝั่งพม่าคาสิโนนะของไทยคนไทยไหมทำไว้นั่นแหละเลี้ยวกลับแล้วนะครับเลี้ยวกลับเดี๋ยวเราจะชมฝั่งลาวนะครับตอนนี้เราอยู่ฝั่งพม่านะครับนู่นขึ้นไปทางน้ำโขงไปทางเมืองจีนนะครับตอนนี้เราหันหัวเรือกลับนะครับเรียบฝั่งลาวนะครับ